วันนี้เราจะมาทำเมนูขนมปังไส้กล้วยเมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้วัตถุดิบก็จะมีขนมปังกล้วยไข่น้ำตาลทรายแดงนมสดและก็เนยค่ะอันดับแรกเราก็ปอกกล้วยก่อนแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆกล้วยที่เราหั่นได้เราจะนำไปทอดกับเนยน้ำตาลแล้วก็จะบี้เล็กน้อยด้วยกระทะวางไว้ที่แล้วก็ใส่เนยน้ำตาลจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายแดงแล้วก็ใส่กล้วยที่เราสับไว้มาลงคลุกให้เข้ากันถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลทรายได้นะคะที่เราใช้15 กรัมระหว่างที่เราผักกล้วยไว้แล้วก็มาเตรียมส่วนผสมไข่กันเราใช้ไข่ไก่1 ฟองเพราะว่าทำไม่เยอะแล้วก็ใส่ส่วนผสมลงไปจากนั้นเราก็ตีไข่กับนมให้เข้ากันพักไว้กันค่ะแล้วก็มาทำส่วนผสมของขนมปังเราใช้ขนมปังที่ซื้อมาที่ไม่มีขอบละฉะนั้นไม่ต้องมาตัดขอบให้ยุ่งยากจากนั้นก็คลึงขนมปังให้เป็นแผ่นบางๆประมาณนี้ค่ะจากนั้นเราก็มาห่อไส้ขนมปังกล้วยกันนะคะใส่ทีละนิดค่ะจากนั้นเราก็เอาไข่ที่เราตีผสมลงไปใต้ขอบ
หมุนเป็นกลมๆประมาณนี้ค่ะแล้วก็พักไว้ก่อนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าไส้เราจะหมดนะคะอันนี้เราทำแค่กล้วยใบเดียวเพราะว่าเรามีกล้วยใบเดียวนี่ค่ะกล้วย1 ใบทำได้3 โลจากนั้นเราก็เอาขนมปังที่เราม้วนเสร็จมาชุบไข่เรียบร้อยค่ะจากนั้นเราก็นำไปทอดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ